สัญญาณข้อแรกก็คือคุณรู้สึกหลงไหลหรือว่าคุณสามารถที่จะใช้เวลาอยู่กับสิ่งนั้นได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเบื่อเวลาที่มีคนมาชวนคุณคุยในเรื่องนั้นคุณก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้เป็นคุ้งเป็นแควมันเหมือนกับการที่คุณอยู่ในโฟลว์อ่ะคุณจะลืมสิ่งแวดล้อมรอบตัวไปชั่วขณะหนึ่งเลยข้อที่2ก็คือคุณรู้สึกชื่นชมคนที่เขามีหรือว่าเป็นสิ่งนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นคุณอยากเป็นแบบเขาคุณอยากมีชีวิตแบบเขาข้อที่3คุณต้องการที่จะพัฒนาตัวเองคุณต้องการที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นรู้มากขึ้นในเรื่องนั้น